สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ G Channel ครับกันอยู่เกม Battlefield Mobile อีกครั้งวันนี้ผลชุมแพทอัปเดตประจำวันที่ 13 มกราคม ปี 2026 นะครับว่ามันมีอะไรอัปเดตเข้ามาบ้างเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับเรื่องแรกนะครับเกี่ยวกับระบบการันตีหรือทั่งโบราณนะครับโดยที่ทั่งโบราณนี้นะครับเมื่อเพื่อนๆนะครับตีบวกไปเรื่อยจะมีการเก็บสแต็กแบบนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นแบบสัตตะอัฏฐะหรือแบบธรรมดา ในรูปที่เพื่อนๆได้เห็นดังต่อไปนี้นะครับเป็นแบบธรรมดานะครับถ้าเป็นสัตตะก็จะเป็นสแต็กอีกแบบหนึ่งนะครับโดยที่ไม่ว่าจะเป็นสัตตะอัฏฐะและก็ธรรมดาอะไรก็ตามนะครับตอนนี้นะครับมีระบบการันตีแล้วเมื่อเพื่อนๆตีไประยะหนึ่งนะครับเมื่อครบ50ครั้งที่51นั้นจะตีบวกนั้นๆทันทีนะครับในกรณีนี้ผมจะบวก8ไปบวก9จะใช้50สแต็กนะครับในส่วนของสตางค์อัฏฐานเนี่ยจะมีจำนวนพอยต์ในการตีบวกที่ชัดเจนนะครับว่า17ทุกขั้นเรื่อยๆนะครับเช่นแบบนี้นะครับของอัฏฐานเนี่ยการันตีจากบวก8ไปบวก9แต่เราต้องเริ่มบวก0ไปบวก9ใหม่ไปบวก10ใหม่ถูกต้องไหมเราจะต้องเก็บสแต็กทั้งหมด17ครั้งเพื่อการันตีในแต่ละขั้นนะครับจากบวก0เป็น1เก็บไปเรื่อยจนถึงเป็นบวก10แล้วก็เอาของไปแลกนะครับที่สำคัญเลยนะครับอัฏฐากับสัตตะทำการลดหินในการใช้ในการตีบวกแล้ว ก็แนะนำว่าถ้าใครมีใบกู้เยอะประมาณ1,200,000 1,300,000สามารถการันตีบวก9อุปกรณ์ได้เลยนะครับย้ำนะครับว่าอุปกรณ์เท่านั้นในส่วนของประดับคนละอย่างกันนะแล้วเพื่อนๆสงสัยว่ามันใช้นะครับสแต็กตัวเดียวกันไหมต้องบอกว่าคนละสแต็กหมดเลยนะครับจะเห็นได้ว่านี่นะครับอุปกรณ์ผมเนี่ยที่เป็นบวก8ไปบวก9เนี่ยตัวเนี้ยผมใช้นะครับ ใบกู้ W ในการตีบวก9ครั้งที่เหลือผมไม่ใช้เลยก็ทำการเก็บสแต็กแยกเช่นเดียวกันนะครับในส่วนของประดับเนี่ยก็เช่นเดียวกันครับประดับนะครับจะเห็นสร้อยผมเนี่ยไม่ได้เก็บสแต็กเลยแต่ถ้าไปดูต่างหูนะครับผมตีไปแล้ว1ครั้งก็จะมีสแต็กเก็บให้นี่คือตัวอย่างนะครับในส่วนของว่าระบบไหนบ้างนะครับที่มีการเก็บสแต็กเดี๋ยวผมจะอธิบายดังนี้นะครับค่อนข้างเยอะหน่อยในส่วนของระบบการันตีมีอะไรบ้างนะครับมาดูกัน มีของอุปกรณ์ทั่วไปนะครับอัฏฐสัตตะนะครับอันนี้คือสแต็กนะครับจำนวนที่ต้องตีทั้งหมดอยู่ตรงนี้นะครับว่ามีกี่ขั้นก็จะมีบอกนะครับว่าตั้งแต่0ถึง1ใช้เก็บสแต็กเท่าไหร่ถึงจะการันตีนะครับให้ดูแบบนี้นะช่องขวาคือช่องการันตีจำนวนครั้งอันนี้คือแต่ละขั้นนะครับว่าตั้งแต่ขั้นไหนไปขั้นไหนนะครับใช้กี่สแต็กนะเริ่มใหม่ครับมีอุปกรณ์นะครับพวกชุดเกราะอาวุธนะครับ อัฏฐสัตตะนะครับเครื่องประดับตอกตาเวทกลหนก็มีนะครับเสริมประสิทธิภาพตาสัญลักษณ์นะครับต่อมาอัญหินอัญมณีหรือพิซซ่านะครับต่อมารูนต่อมาชุดระดับสูงนะครับพวกชุดส้มชุดแดงนะครับต่อมานะครับเสริมประสิทธิภาพหินแปรธาตุนะครับแปรธาตุก็นับนะ1,000 ครั้งเลยนะครับต่อมานะครับหินแปรธาตุกลมกลืนต่อมาโทเทมวัตถุโบราณนะครับและก็เสริมธาตุวัตถุโบราณนี่คือทั้งหมดที่ระบบการันตีในปัจจุบันนั้นสามารถทำได้นะครับก็อย่าลืมไปบวกกันนะต่อมาครับการปรับบาลานซ์ตัวละครแล้วต่อไปนี้นะครับจะเป็นพวกการปรับพาสซีฟเฉพาะกลุ่มนะครับต่อมาวิญญาณคุ้มครองพวกอาร์เมจชายอินิอุสวิสาดนะครับปรับปรุงให้เห็นเอฟเฟกต์นั้นสังเกตเห็นได้ง่ายขึ้นนะครับเมื่อสิ้นสุดแล้วนะครับต่อมาอ่าอาชีพ Reaper Raven Shadow Darkness นะครับคูลดาวน์ลดลงนะครับเพิ่มผลดีบัฟลดความป้องกันด้วยแผลไม่สมานของพวกเอสซินนะครับลดประสิทธิภาพฟื้นฟูนะครับ50เป็น75%ได้บัฟมาวูฟควีนนะครับพวกมีสัตว์เลี้ยงนะครับก็ลดคูลดาวน์จาก60เหลือ50วิเมฆอำพรางพวกโดซาเมกุฮาวรายองพวกอาชีพแห่งรุ่งอรุณเนี่ยก็จะมีประมาณนี้นะครับก็คือเมื่อใช้จะฟื้นฟู MP และก็ทรัพยากรทั้งหมดด้วยแล้วก็ยกเลิกดีบัฟทั้งหมดที่ทำงานต่อมาแรงต้านสุดท้ายพวก Destroy เบมัตเตอร์นะครับตัวดาบใหญ่เบอร์เซอร์เกอร์ลดคูลดาวน์จาก120เหลือ90วินะครับและก็รีเซ็ตเวลาใช้งานของทักษะทั้งหมดด้วยเมื่อเกิดพาสซีฟนี้นะครับลดก็จะมีผลคุ้มครองการลดความเร็วโจมตีและเคลื่อนที่ด้วยนะครับวินวอล์กเกอร์นะครับทางการปรับใหม่ก็คือสกิลวายุนำทางนะครับลดผลซูเปอร์อาร์เมอร์ที่ถูกปรับใช้ไปเวลา1 วิออกนะครับของพาสซีฟออกนะก็ไม่มีอะไรมากแล้วก็เมื่อใช้สกิลนะครับพวกเคลื่อนที่นะครับที่ผมเคยสอนไว้นะครับครบ3สแต็กนะครับจะ
แล้วก็สกิลถัดไปเนี่ยจะมีป้องกันด้านหน้าซูเปอร์อาร์เมอร์ลดความเสียหายไม่สามารถจับได้แล้วก็โจมตีแรงขึ้น 30% ด้วยทำให้แผ่นๆเนี้ยวินวอล์กเกอร์เล่นแบบไคท์นะครับใช้สกิลเคลื่อนที่3 ครั้งแล้วก็ค่อยเข้ามาทำดาเมจได้ต่อมาวายุสเทิร์นพิภพนะครับอันนี้นะครับเพิ่มผลซูเปอร์อาร์เมอร์แล้วก็ป้องกันด้านหน้าแล้วนะครับทำให้มันเล่นได้แล้วย้ำว่าวินวอล์กเกอร์เล่นได้แล้วนะครับในแพทนี้สว่านลมไม่มีอะไรนะครับก็แค่รีเวิร์กนะครับพวกพลังโจมตีนิดหน่อยนะครับไม่มีอะไรมากอันนี้ก็ปรับเปลี่ยนไม่ค่อยมีส่งผลอะไรเท่าไหร่นะครับแล้วก็ปรับเปลี่ยนจำนวนครั้งการโจมตี PVE ลงนะครับของพวกกระแสนะครับอันนี้ไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่เรื่องน้ำเมจนะครับไว้เก็บสแตนอย่างเดียวสกิลนี้เงื่อนไม้เถานะครับลบธาตุออกนะครับแล้วก็ไปใส่ในสกิลอื่นผมจะบอกอีกทีวายุวิญญาณนะครับสกิลนี้นะครับลดความเร็วในการโจมตีลงผู้ผิดสิทธิ์ต้องบอกโจมตีเร็วขึ้นนะครับตัวนี้วายุไล่ลำนะครับตัวนี้นะครับเพิ่มความเสียหาย PVE และ PVP นะครับโดยที่เพิ่มระยะการเคลื่อนที่ด้วยนะครับทำให้สกิลเนี้ยเป็นสกิลเป็นสแต็กได้นะครับเพราะมันสามารถใช้ได้3 ครั้งนั่นเองส่วนของฮันเตอร์นะครับได้รับผลอานิสงส์จากสวรรค์ลมไม่มีอะไรครับที่ผมบอกไปนะครับอุปกรณ์อัฏฐะและสัตตะนะครับก่อนการผลิตเนี่ยใช้หินดำเนี่ยในการตีบวกแต่ละครั้งเนี่ยค่อนข้างลดลงเยอะแล้วจะอัฏฐะ30เหลือ7สัตตะจาก2เหลือ1ครับในส่วนของการผลิตโทเทมนะครับบวก6เนี่ยก็ใช้น้อยลงจาก1,000เหลือ300บวก7ก็เหลือ20,000เหลือ4,000นะครับย้ำอีกทีหลังจากนี้บวก8จะกลายเป็นเรื่องง่ายทุกอย่างนะครับส่วนบวกอื่นๆก็ลดหล่อนนะครับตามระดับนั้นๆไปด้วยนะครับประกาศล่วงหน้านะครับในวันที่20มกราคมนะครับรีเซ็ตนะครับหอคอยอาโทขั้นสูงนะครับอย่าลืมไปลงกันด้วยในส่วนของกิจกรรมนะครับกิจกรรมแรกนะครับกิจกรรมวงล้อทองคำฉลองปีใหม่นะครับทำการเอาชิ้นส่วนเนี่ยมาแลกเป็นปลายหมุนวงล้อนะครับก็หมุนไปนะครับจะได้พวกตัวทองคำมาแล้วก็มาหมุนอีกทีหนึ่งนะครับกิจกรรมรับชิ้นส่วนใบหมุนวงล้อครับออนเกม1 ชั่วโมง2 ชั่วโมงนะครับรับไปหมุนไปเลยนะครับ10 กับ 15เป็นเศษนะเอาไปแลกอีกทีหนึ่งทำการหมุนนะครับครบ74 ครั้งรับไข่มุกไปลงในสมุดได้เลยต่อมานะครับกิจกรรมกล่องเกล็ดหิมะนะครับเชื่อมต่อเกมออนเกมรวบรวมใช้กำลังและผลรางวัลตามนี้รีเซ็ตทุกวันนะครับโดยที่จะได้เป็นกล่องเกล็ดหิมะจะทำการสุ่มรับไอเทม1 ใน 4นี้ต่อมากิจกรรมใบกู้คืนประสิทธิภาพเร่งด่วนนะครับกำจัดศัตรู10,000 20,000 30,000และผลรางวัลตามนี้รีเซ็ตทุกวันนะครับก็จบไปแล้วครับสำหรับคลิปอัปเดตจากที่นี้ต้องบอกไฮไลท์อยู่ที่ไอตัวการันตีตีบวกนะครับก็อย่าลืมไปตีบวกกันด้วยถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบแล้วก็อย่าลืมกดถูกใจกดปุ่ม Subscribe แล้วก็กดปุ่มกระดิ่งให้ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ